The way I go through with red roses burn my eyes. Cold rain starts pouring hard. I'm being called upon. Never let you go is why I did them all for a chance at least to live in your way. สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับการรีวิวงานสเกลฟิกเกอร์ตั้งแต่ต้นคลิปโอเพนนิ่งเนี่ยเห็นกันแล้วเปล่าครับว่าตัวใหญ่และอลังการมากไรเดนเมย์จากฮงไกอิมแพค3เชื่อว่าสาวกหลายคนเนี่ยรู้จักกันแน่เจ๊แกมาด้วยแบบโอ้โหพร็อพสุดอลังการมาเริ่มจากฐานกันดีกว่าฐานนี่ใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบาอยู่นะ แต่คือว่าเป็นรอยง่าย เห็นรอยไหมแล้วก็เดือยแม่เหล็กโอเคอยู่นะเดือยแม่เหล็กเนี่ยแล้วก็รอยเยอะเหมือนกันรอยกันกระทั่งฐานหลังอะรอยนิ้วมือเห็นปะโอ้โหคือเป็นคนมือหนักอะช่วยไม่ เบาไม่เบาดูดิสไลด์กลับด้านได้อะสงสัยอยู่นะว่าเดือยเหล็กนี่มันจะเอาไว้เสียบกับอะไรคือดูในรูปอะตรงกลางอะวางเจ๊แกแน่มาเจ๊แกไรเดนมีเซนปลายเดือยนี่พลาสติกมาแต่ไกลเลยตัวนั้นน้ำหนักมันไม่หนักเลยนะแต่ว่าคือมันใหญ่มากกว่าใหญ่เท่าท่าขามีการไล่สีอยู่นะเดือยเป็นพลาสติกใหญ่ๆเลยแล้วก็ใต้ทรงผมเนี่ยจะเป็นรูให้เดือยเข้าไปเสียบทรงผมนี่รู้สึกยืดหยุ่นมากอะเห็นไหมยืดหยุ่นจนกลัวมันขาดเลยอะผมยาวมากต่อไปส่วนนี้นะเป็นส่วนที่เห็นครั้งแรกแล้วโอ้โหมากคือแบบมันเนียบแบบว่าสีสดคือดูในรูปวิดีโอเนี่ยมันมองเห็นสีจืดๆอยู่แล้วแต่ว่าพอดูของจริงนะสีสดจริงๆแล้วเก็บรายละเอียดเย็บมากแล้วดูดิทำอันนี้คือดาบนะทำเหมือนเหล็กจริงๆเลยอ่ะมันคือ PVC นี่เองแล้วครูเก็บงานแบบโอ้โหยอมแล้วเชื่อแล้วว่าแบบของจริงสวยกว่าดูดาบนี้เก็บงานเนี้ยมากเลยนะไม่เห็นตำหนิเลยอะไม่เห็นแบบว่าหลุด QC เลยอะแล้วการออกแบบนี่นับถือเลยนะว่าแบบออกแบบได้ดีมากผสมผสานระหว่างกันดั้มกับพวก traditional ได้ดีมากแล้วมาดูการประกอบดาบเข้ากับตัวเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ใต้ผ้าคลุมของเมย์ตัวนี้นะก็ระวังหน่อยละกันเพราะว่าดาบมันค่อนข้างหนักเรามาเสียบกันต้องเสียบดาบเข้ากับตัวผ้าคลุมก่อนแล้วค่อยเสียบทั้งดาบทั้งตัวเข้ากับตัวฐานเรียบร้อยต่อไปนะเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันเนื่องจากว่าดาบน้ำหนักมันเยอะแล้วคือเดือยมันเสียบแค่ใต้ผ้าคลุมของเมย์คือมันหลวมแน่นอนยังไงก็ต้องมีเสาค้ำซึ่งเสาค้ำเนี่ยคือต้องประกอบท่านี้เท่านั้นคือเวลาใส่เนี่ยต้องแบบว่าค่อยๆนะแป๊กเห็นป่ะคือค่อยๆเสียบเข้าไปแล้วมันจะมีเสียงอย่างเงี้ยถามว่าเสียวไหมที่ดันเข้าไปแล้วเกิดเสียงเสียวนะแต่คือเคยใช้วิธีเอาเมดาบแล้วก็เสาค้ำมาลงไปพร้อมกันคือมันทำไม่ได้เลยแล้วก็จำเป็นต้องมีนะเพราะว่ามันหล่นทีพรึดดาบน้ำหนักด้วยอันนี้จะเป็นคือปกติแล้วอะเดือยแม่เหล็กมันไว้สำหรับยึดอะไรที่มันหนักใช่ป่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่าทรงผมเขาอาจจะออกแบบมาเพื่อคือมันอาจจะงอหรืออะไรหรือเปล่าจนจะใช้เดือยแม่เหล็กก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เสียบลงไป
ได้แล้วนี่เส้นไปส่วนดาบนี่ชมเลยว่าดีนะดีเทลดีเดี๋ยวพูดทีหลังดาบนะให้เอียงประมาณ45องศาดาบตรงด้ามคือตรงปลายด้ามมันไม่สามารถถอดออกได้นะเราต้องยัดไปทั้งด้ามเลยพอยัดไปเสร็จเราก็ทำคือจับมันเอียงอีกทีเห็นไหมแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วกับเวอร์ชันแรกคือจะบอกว่าตอนพรีมันเปิด2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันปกตินี่แหละที่เราเห็นกันตรงหน้าเนี้ยกับอีกเวอร์ชันหนึ่งมันเปิดพรีเวอร์ชันที่มีพร็อพซึ่งราคามันจะเพิ่มขึ้นต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะแถมความสวยความคุ้มค่ากับการเก็บเนี้ยบอกเลยว่าความรู้สึกต่างกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับนี่ซื้อแบบมีพร็อพเสริมมาด้วยดีกว่าครับเรามาประกอบกันดีกว่าว่ามันจะอลังขนาดไหนตัวยึดเนี่ยมันจะเป็นอะคริลิกทั้งแผ่นเลยยึดเข้าไปกับด้านหลังของฐานและอะไหล่เสริมอีกชิ้นหนึ่งก็คือนี่บอกเลยว่าชอบมากดูความเนียบดิสีสดด้วยแล้วก็ดูเขานะเขานี่คือสีใสมากดีกว่าเขาของพาร์ทเสริมเบรมอีกนะอันนี้พูดจริงนะอันนี้จะเป็นเสาเหล็กเลยแสดงว่ามันต้องก็จับดูแล้วก็หนักพอสมควรนะเสียบลงไปจึ๊บคือบอกตรงๆว่าชอบการออกแบบมากเลยนะมันผสมผสานระหว่างกันดั้มและพวกอารยธรรมของสมัยเก่าๆเข้าด้วยกันได้ลงตัวมากและเรามาดูดีเทลกันดีกว่าดีเทลโดยรวมนะคือว่าสุดยอดมากอลังการมากแต่ก็มีจุดด้อยนะก็คืองานลิขสิทธิ์จีนเนี่ยจะไม่ค่อยไล่สีให้กับตัวฟิกเจอร์เท่าไหร่ซึ่งการไล่สีเนี่ยจะทำให้ฟิกเจอร์ดูอ่อนช้อยและดูน่ามองมากขึ้นแต่เมย์ตัวเนี้ยมันพิเศษอย่างหนึ่งนะต้องบอกว่าการวางเขาเรียกว่าการฟอร์มสีของเขาคือถึงไม่ได้ไล่เงาแต่เขาฟอร์มสีให้ดูดึงดูดสายตาได้แล้วก็ไม่รกด้วยเห็นไหมคือเขาฟอร์มมาให้ว่าตรงนี้มันต้องตัดจากสีนี้นะตรงนี้มันต้องตัดจากสีนี้นะแล้วก็มาดูหน้ามือคือใครที่กังวลหน้าจะไม่สวยบอกตรงๆสวย1,000,000%แล้วดูเขาดิเขานี่เป็นพาร์ทใสนะเห็นไหมจริงๆสีเกราะตรงพอดของมีนะสีสดนะแล้วมาดูข้างล่างกันข้างล่างนี่ก็เลยเสียบไม่นี่เดี๋ยวเข้าไปเสียบใหม่แล้วกันทรงผมนี่มีการไล่สีไล่เงาชัดเจนแล้วก็ตรงถุงน่องเนี่ยมีการไล่สีอยู่นิดหน่อยถือว่าทำพัฒนาขึ้นนะเพราะปกติแล้วบางตัวไม่ไล่เลยอย่างเช่นยาเอะสกิตามะเนี่ยดูดาบคือจะบอกว่าตรงเนี้ยที่บอกว่าเขาวางฟอร์มสีออกมาได้น่าดึงดูดมากเห็นปะคือปกติถ้าวางฟอร์มไม่ดีรกเลยนะแต่นี่คือมองแวบแรกคือมันไม่รกตาเห็นปะคือดูออกเลยว่ามันเป็นอะไรมันเป็นตัวนี้คือดาบตัวนี้คืออะไรเห็นปะสีเขาวางได้ชมมากเลยคือไม่ได้ไล่สีแต่ว่าสามารถฟอร์มสีตำแหน่งให้ดึงดูดตาได้ตรงนี้แบบสุดยอดมากลูกรักมิโฮโยะเลยแล้วมาดูตรงเกราะโอ้โหดูดิการลงสีนี่โอ้โหเหล็กจริงๆแบบโคตรเรียวดูเจาะสีสกมากตอนแรกคิดว่าไอ้นี่เหมือนเบย์แม็กเลยไหมเนี่ยเห็นตาไหมและที่คาดผมก็ดูเหมือนเกาะกันดั้ม
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวงกลมเนี่ยแหละ เป็นพร็อพที่มาในราคาอีกราคาหนึ่ง และส่วนที่ต้องระวังก็คือรุ่นด้วยเป็นอะคริลิกจะเป็นรอยง่ายมากเห็นไหมอันนี้ขนาดเพิ่งจับมันยังเป็นแบบรอยเลย สรุปแล้วเนี่ยเมียไรเดนตัวเนี้ยคือให้10 เต็ม 10เลยนะคือปกติเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องการไล่สีมากแต่ตัวเนี้ยคือไม่ได้ไล่สีแต่วางแพทเทิร์นได้เพอร์เฟกต์มากๆครับ汚れた悲しい笑顔失って君のぬくもりノイズの渦に巻き込んで崩れて世界の中星の光消えてゆくの終わりの日優しく身を捧げて赤い月が島見え街を姫の歌姫の歌甘い夢が思い出の中終わりまでなくなった記憶の真実蝕まれた体の奥懐かしい声が